หลังจากที่ช่วงดึกเมื่อวานพวกเราเดินทางเข้าพักที่โรงแรม APA Aomori Eki Kenchodori ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟ Aomori ประมาณ650 เมตรโดยราคาห้องพักต่อคืนประมาณ 2,000 บาทต้นๆซึ่งพวกเราก็เข้าพักกัน1คืนก่อนเช็คเอาท์ในเช้านี้แล้วออกเดินทางด้วยรถไฟไปเมืองซัปโปโรกันต่อโดยจะต้องเปลี่ยนรถไฟ2ขบวนและต้องเดินทางกว่าครึ่งค่อนวันเลยครับเริ่มจากสถานีชินอาโอโมริไปที่สถานีชินฮาโกดาเตะโฮกุโชแล้วจากฮาโกดาเตะไปที่สถานีซัปโปโรรวมเวลาเดินทางประมาณ5ชั่วโมง47นาทีสำหรับรถไฟที่ขึ้นจากสถานีชินอาโอโมริคือรถไฟ Limited Express Hakusho 485 Series ซึ่งใช้เวลาเดินทาง2ชั่วโมง20นาทีแต่รถไฟขบวนนี้หยุดให้บริการตั้งแต่เดือนมีนาคม2016โดยแทนที่ด้วยรถไฟชินคันเซ็นฮายาบุสะนับแต่นั้นมาและจากสถานีชินฮาโกดาเตะต่อรถไฟ Limited Express Hokuto 283 Series ไปที่สถานีซัปโปโรใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง27นาทีข้างนอกหน้าต่างเห็นบ้านเรือนถูกปกคลุมด้วยหิมะสวยเพลินตานั่งรถไฟชมวิวสองข้างทางเพลินๆไปเรื่อยๆเวลา5ชั่วโมงครึ่งมันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับจากเกาะฮอนชูเชื่อมไปเกาะฮอกไกโดจะผ่านอุโมงค์เดินรถไฟใต้ทะเลชื่อว่าอุโมงค์เซคังด้วยระยะทางกว่า 53.85 กิโลเมตรเป็นหนึ่งในอุโมงค์รถไฟลอดใต้ทะเลที่มีระยะทางยาวที่สุดในโลกโครงการเชื่อมการเดินทางจากเกาะฮอนชูกับเกาะฮอกไกโดบริเวณช่องแคบซึงารุมีแนวคิดริเริ่มมาตั้งแต่สมัยไทโชแต่การสำรวจอย่างจริงจังเริ่มขึ้นในปี 1946 หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นใหญ่ขึ้นในปี 1954 เรือเฟอร์รี่5ลำรวมทั้งเรือโทยามารุจมลงในช่องแคบซึงารุได้ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือกว่า 1,430 คนการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นหรือ JNR จึงได้เร่งศึกษาความเป็นไปได้ของอุโมงค์รถไฟลอดใต้ทะเลประกอบกับปริมาณผู้โดยสารที่เดินทางไปมาระหว่างเกาะทั้งสองเพิ่มมากขึ้นกว่า2เท่าและมากขึ้นทุกปีต่อมาในปี 1964 โครงการก่อสร้างอุโมงค์เส้นทางรถไฟลอดใต้ทะเลจึงได้เริ่มขึ้นโดยการสนับสนุนจากการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นจนแล้วเสร็จเปิดใช้ในปี 1988 ด้วยงบประมาณราว 1.6 แสนล้านบาทใช้คนงานก่อสร้างมากถึง 3,000 คนโดยมีคนงานก่อสร้างที่เสียชีวิตกว่า 34 คนเนื่องจากเหตุขัดข้องและอุบัติเหตุต่างๆในระหว่างการก่อสร้างอย่างไรก็ตามอุโมงค์เซกังแห่งนี้ก็ได้รับการยอมรับให้เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในศตวรรษที่ 20มองออกไปเห็นธรรมชาติสองข้างทางและมหาสมุทรแปซิฟิกที่กว้างใหญ่ตัวเราเล็กมากจนไม่อาจจะเทียบได้ชวนให้นึกถึงพลังบันดาลใจและความทุ่มเทขนาดมหึมาจนมุ่งมั่นเอาชนะขีดจำกัดของมนุษย์และก่อสร้างเส้นทางแห่งความฝันนี้ได้จนสำเร็จแม้มันจะดูน่าเบื่อและเสียเวลาไปบ้างหากเทียบกับการเดินทางด้วยเครื่องบินที่รวดเร็วกว่าแต่การนั่งรถไฟดูวิวนอกหน้าต่างปลดปล่อยความคิดพร้อมกับเรื่องราวที่หลั่งไหลไปสามารถดึงเราออกจากวงจรชีวิตประจำวันและมอบบรรยากาศการพักผ่อนระหว่างเดินทางท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีこの列車は特急北斗8号函館行きです。
停車駅は新札幌While the grass grows underneath my feet. สำหรับผมแล้วการได้ทานข้าวกล่องระหว่างการเดินทางบนรถไฟพร้อมกับมองวิวข้างทางไปนั้นก็นับเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเลยครับแล้วเผลอแป๊บเดียวพวกเราก็เดินทางมาถึงที่สถานีซัปโปโรกันแล้วครับจากสถานีซัปโปโรพวกเราเดินลากกระเป๋าไปยังโรงแรมโฮเทลซันรูทซัปโปโรที่ได้จองเอาไว้ซึ่งก็อยู่ใกล้กับสถานีซัปโปโรมากเพียง300 เมตรครับพอเช็คอินเก็บกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาออกไปเดินเล่นและหาอาหารเย็นทานท้องฟ้ามืดครึ้มดูเหมือนดวงอาทิตย์จะเลิกงานก่อนเวลายังไม่ถึงบ่าย3แต่แสงแดดเกือบหมดแล้วนอกจากนี้หิมะก็โปรยลงมาต้อนรับแทบจะทันทีดูจากแผนที่แล้วตัวเมืองซัปโปโรดูไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เป็นระยะเดินเท้าที่กำลังสนุกพวกเราเริ่มต้นกันที่สถานีซัปโปโรครับในละแวกที่พักของพวกเราสามารถใช้สถานีซัปโปโรเป็นศูนย์กลางเพราะเอาแค่ในสถานีก็มีห้างสรรพสินค้าถึง4ห้างทั้งเอเปียเอสตาปาเซโอและสเตลล่าเพลสนอกจากห้างแล้วก็มีโรงแรมโรงหนังเบ็ดเสร็จครบครันอยู่ในที่เดียวเรียกได้ว่าเป็นสถานีรถไฟที่ทำหน้าที่เกินกว่าการเป็นเพียงจุดจอดรับส่งผู้โดยสารเท่านั้นซึ่งผมชอบความคิดนี้มากๆเลยครับพวกเราเดินเล่นกันที่สเตลล่าเพลสแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น6ซึ่งมีร้านอาหารอยู่มากมายหลายร้านก่อนที่จะตัดสินใจเลือกร้านริคอตต้าครับดูเมนูจากหน้าร้านแล้วน่าทานดีนะฮะโดยสนนราคาก็ไม่แพงครับเฉลี่ยที่เห็นอยู่ก็ประมาณ900หรือ1,000 เยนต้นๆก็โอเคเลยนะครับทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องขอแวะร้านขายยาหน่อยครับเริ่มมีน้ำมูกไหลแล้วครับก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะฮะทริปนี้ยังเหลืออีกหลายวันแล้วก็ต้องไปกันอีกหลายเมืองเลยครับเมื่อเดินออกมาถึงถนนด้านนอกเห็นแสงไฟประดับประดาตามทางท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายลงมาได้บรรยากาศช่วงคริสต์มาสมากๆครับฤดูหนาวเป็นช่วงเวลาแห่งเทศกาลแสดงแสงไฟประดับที่งดงามในญี่ปุ่นที่เมืองซัปโปโรงาน White Illumination เป็นหนึ่งในงานประดับไฟที่ได้รับความนิยมและยาวนานที่สุดในญี่ปุ่นโดยถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปี 1981 และดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกปีนับจากนั้นAnd from every window shines a light. Somewhere in the distance drums are calling, but no one heeds their call tonight. Christmas, oh Christmas, how we long for you. Christmas, oh Christmas, let your message once again ring true. As I walk through the streets of my old hometown,
นอกจากงาน White Illumination แล้วในช่วงคริสต์มาสแบบนี้ยังมีการเติมเต็มบรรยากาศด้วยตลาดคริสต์มาสสไตล์เยอรมันซึ่งได้เริ่มจัดขึ้นที่เมืองซัปโปโรในปี 2002 โดยเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีในการเป็นเมืองพี่น้องกับเมืองมิวนิกซัปโปโรคริสต์มาสมาร์เก็ตจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่สวนสาธารณะโอโดริในช่วงเวลาระหว่างปลายเดือนพฤศจิกายนไปถึงวันที่ 25 ธันวาคมโดยมีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มรวมถึงร้านค้าที่จัดจำหน่ายของประดับและงานฝีมือสำหรับเทศกาลคริสต์มาสให้ซื้อหาเป็นของฝากเป็นของที่ระลึกกันมากมายนอกจากนี้ผู้เข้าชมก็จะได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมการแสดงต่างๆอีกด้วยหิมะโปรยลงมาจากท้องฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆและใช้เวลาไม่นานก็สะสมเกาะลงบนสิ่งต่างๆรอบตัวบรรยากาศแสงไฟที่ประดับประดาช่วยสร้างสีสันรวมทั้งบทเพลงจากเสียงร้องใสๆของเด็กๆช่วยเติมเต็มความอบอุ่นไม่ให้ค่ำคืนนี้มืดมิดและเหน็บหนาวมากจนเกินไปคืนนี้เราพักกันที่ซัปโปโรพรุ่งนี้พวกเราจะออกเดินทางไปเยี่ยมเมืองโอตารุกันครับตามความตั้งใจที่จะไปให้ทั่วเกาะญี่ปุ่นในเวลาการเดินทาง 14 วันพวกเราจึงจัดตารางสำหรับฮอกไกโดได้เพียงแค่ 2 วันเท่านั้นทั้งที่อยากอยู่ให้นานกว่านี้นอกจากซัปโปโรที่เป็นแหล่งที่พักแล้วสถานที่อีกแห่งบนเกาะฮอกไกโดที่พวกเราเลือกไปนั้นคือเมืองโอตารุครับเช้าวันนี้พวกเราเดินทางจากที่พักตั้งแต่ 7 โมงเช้าเพื่อจะใช้เวลาตลอดครึ่งวันในเมืองโอตารุจากนั้นเดินทางกลับมาที่ซัปโปโรให้ทันก่อนบ่าย 3ทางรถไฟสายฮาโกดาเตะเมนไลน์เป็นเส้นทางที่ไหลเชื่อมต่อจากเมืองฮาโกดาเตะซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะฮอกไกโดผ่านเมืองใหญ่อย่างซัปโปโรไปสู่ปลายทางทิศเหนือที่เมืองอาซาฮิกาวะรถไฟท้องถิ่นขบวนนี้พาพวกเราออกจากสถานีซัปโปโรไปทางทิศตะวันตกปลายทางอยู่ที่สถานีโอตารุการเดินทางโดยรถไฟไปกับซัปโปโรโอตารุนั้นนับว่าสะดวกมากเพราะในทุก1ชั่วโมงจะมีรถออกประมาณ5ขบวนสำหรับรถด่วนพิเศษใช้เวลาประมาณ30นาทีแต่ถ้าเป็นรถไฟท้องถิ่นธรรมดาใช้เวลาประมาณ50นาทีครับโอตารุเป็นเมืองท่าน่ารักขนาดกำลังดีแต่มีพลังดึงดูดผู้คนจำนวนมากที่ตั้งใจเดินทางมาเยี่ยมเยือนให้ได้อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตอะไรที่ทำให้โอตารุเป็นเมืองในฝันของเหล่านักเดินทาง今日も JR 北海道をご利用くださいましてเมื่อก้าวเท้าออกจากตู้รถไฟไอเย็นของหิมะที่กำลังโปรยปลายลงมาราวกับกำลังทำหน้าที่ทักทายพวกเราและผู้โดยสารท่านอื่นให้บรรยากาศตอนไปถึงยิ่งทวีความคลาสสิกและสร้างความประทับใจแรกมากขึ้นไปอีกเห็นข้อความเขียนว่า Welcome บนป้ายของระฆังมูคาอิก็เข้าใจว่าถึงเวลาเดินออกจากชานชาลาสถานีเข้าไปในเมืองได้แล้วในช่วงปี 1880 ซึ่งเป็นยุคเฟื่องฟูของอุตสาหกรรมเหมืองถ่านหินสถานีมินามิโอตารุหรือชื่อเดิมคือสถานีโอตารุซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟสายโฮโรไนและสายเทมิยะได้เปิดดำเนินการเป็นทางรถไฟสายแรกบนเกาะฮอกไกโดเพื่อรองรับกับความต้องการพลังงานเชื้อเพลิงมูลค่ามหาศาลในขณะนั้นเมืองมิคาสะที่เต็มไปด้วยแหล่งทรัพยากรชั้นดีกับโอตารุซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการติดต่อค้าขายกับโลกภายนอกจึงถูกบรรจบเข้าด้วยกันอย่างเหมาะเจาะ
ต่อมาในปี 1903 สถานีโอตารุชูโอได้เปิดให้บริการและได้ทำการเปลี่ยนชื่อจากโอตารุชูโอมาเป็นสถานีโอตารุเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้ศูนย์กลางตัวเมืองมากกว่าส่วนสถานีโอตารุเดิมนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีมินามิโอตารุพวกเรายืนมองบริเวณรางรถไฟและชานชาลาสถานีโอตารุที่ถูกสีขาวของหิมะปกคลุมขณะที่คนอื่นๆลงไปรับฮีตเตอร์ในตัวสถานีกันหมดแล้วเดี๋ยวลงไปหาร้านกาแฟและอาหารเช้านั่งปรับอุณหภูมิในสถานีกันก่อนดีกว่าครับสถานีโอตารุเป็นสถานีขนาดเล็กแต่ก็นับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกและร้านค้าร้านกาแฟให้บริการอยู่ครบก่อนจะออกไปสู่ตัวเมืองซึ่งพวกเราก็เลือกนั่งกันที่ร้านคาเฟ่คาฮิสกันกาแฟและแซนด์วิชรสชาติโอเคเลยครับอาคารสถานีโอตารุสร้างแล้วเสร็จในปี 1934 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กหลังแรกในฮอกไกโดภายนอกอาคารได้ต้นแบบมาจากสถานีอุเอโนะในโตเกียวได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของประเทศในปี 2006 และได้มีการบูรณะปรับปรุงสถานีให้คงสภาพใกล้เคียงกับรูปลักษณ์เดิมจนแล้วเสร็จในปี 2012จากสถานีโอตารุไปถึงคลองโอตารุมีระยะทางประมาณ800เมตรซึ่งใช้เวลาเดินประมาณ10นาทีครับโดยช่วงฤดูหนาวที่โอตารุนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมจะเป็นช่วงที่มีหิมะตกเกือบตลอดเวลาและระดับแสงแดดนั้นจะน้อยมากโดยในเดือนธันวาคมอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ -3.8 องศาและอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1.6 องศาหลายร้อยปีก่อนโอตารุเคยเป็นถิ่นฐานของชาวไอนุชนพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งของญี่ปุ่นโดยชาวไอนุเรียกผืนแผ่นดินนี้ว่าโอตารุไนมีความหมายว่าแม่น้ำที่ไหลผ่านหาดทรายเมื่อเข้าสู่ช่วงปีค.ศ. 1869 ซึ่งเป็นยุคฟื้นฟูเมจิหรือเมจิรีสโตเรชันและยุคอุตสาหกรรมถ่านหินฮอกไกโดกลายเป็นประตูสู่การค้ากับนานาประเทศโอตารุในฐานะเมืองท่าที่สำคัญจึงถูกปกครองด้วยรัฐบาลญี่ปุ่นพร้อมกับการเปิดท่าเรือเริ่มต้นการค้าขายกับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและรัสเซียนับแต่นั้นประชากรชาวไอนุก็ค่อยๆลดบทบาทและจำนวนลงเรื่อยๆจากแผนปฏิรูปประเทศให้พัฒนาตามแบบตะวันตกสมัยใหม่นั้นญี่ปุ่นจึงได้เปิดรับเอาวัฒนธรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจากชาติตะวันตกเพื่อหลอมรวมเข้ากับองค์ความรู้ของตัวเองโดยหวังสร้างประเทศให้ทันสมัยและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นบรรยากาศและอาคารบ้านเรือนของฮอกไกโดอย่างซัปโปโรหรือโอตารุซึ่งเป็นประตูสู่สากลนั้นจึงเป็นแนวผสมผสานที่เข้ากันดีระหว่างโลกตะวันตกกับตะวันออกเมืองโอตารุในอดีตคือศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเงินและเป็นเมืองท่าที่สำคัญยิ่งของฮอกไกโด
เราสามารถเห็นสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทรงพลังและมีความขลังจากวันวานที่หลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ได้ทั่วเมืองโอตารุเมื่อเดินเข้ามาถึงบริเวณท่าเรือมองเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามของเหล่าเทือกเขาที่โอบล้อมทะเลที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตายิ่งประสานกับท้องฟ้าและกลุ่มเมฆที่อยู่เบื้องหน้าสร้างบรรยากาศที่สงบราวกับถูกสะกดจนต้องหยุดยืนนิ่งอยู่แบบนั้นท่าเรือโอตารุเป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดต้อนรับสู่เกาะฮอกไกโดมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกอุตสาหกรรมเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่จะจอดเทียบท่าบริเวณนี้ก่อนที่จะทำการจัดแบ่งลงเรือขนาดเล็กที่สามารถล่องผ่านเข้าไปถึงโกดังเก็บสินค้าที่อยู่ด้านในเมืองนอกจากการจัดวางที่สวยงามของธรรมชาติบริเวณโดยรอบก็มีสิ่งปลูกสร้างโดยมนุษย์สอดแทรกอยู่ด้วยก็ไม่แน่ใจว่าโกดังไหนยังใช้งานอยู่หรือปิดไปแล้วบ้างนะครับอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ยุคศตวรรษที่50เป็นต้นมาอุตสาหกรรมถ่านหินค่อยๆถูกลดความสำคัญลงสถานะศูนย์รวมทางเศรษฐกิจบนเกาะฮอกไกโดก็ได้เปลี่ยนมือจากโอตารุไปสู่ซัปโปโรแทนนอกจากนี้บทบาทท่าเรือหลักของประเทศก็ถูกแทนที่โดยท่าเรือโยโกฮาม่าและโกเบที่ใหญ่และทันสมัยกว่าในเวลาต่อมาหลังจากสิ้นสุดยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมเหมืองถ่านหินคลองโอตารุซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของเมืองท่าที่ไม่เคยว่างงานในช่วงกลางของยุคศตวรรษที่20กลับถูกทิ้งร้างไปเป็นเวลาหลาย10ปีก่อนที่ในช่วงปีค.ศ. 1986ชาวเมืองโอตารุจะได้ร่วมแรงร่วมใจผลักดันให้เกิดการบูรณะให้คลองโอตารุกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหากแต่เปลี่ยนบทบาทมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวของเมืองโอตารุจนถึงทุกวันนี้และเนื่องจากพวกเราใช้เวลาอยู่บริเวณท่าเรือนานไปนิดนะครับพวกเราต้องรีบเก็บบันทึกภาพคลองโอตารุก่อนที่จะเดินทางกลับไปซัปโปโรตั้งใจว่าจะไปให้ถึงก่อนบ่าย3เพราะอยากไปดูวิวบนซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ต้องรีบไปครับเพราะกลัวจะมืดซะก่อนระหว่างที่เดินกลับไปที่สถานีโอตารุหิมะตกลงมาเยอะพอสมควรการเดินของพวกเราก็ช้าลงครับไม่ใช่เพราะหิมะนะครับแต่มัวหยุดถ่ายรูปซะมากกว่าในครั้งนี้พวกเราไม่ได้เข้าไปชมของดังเมืองโอตารุนะครับเช่นงานเป่าแก้วกล่องดนตรีแต่ที่เสียดายที่สุดคือไม่ได้กินซูชิที่เมืองโอตารุครับก่อนมาผมก็คิดว่าครึ่งวันหรือ1วันมันน่าจะพอแล้วสำหรับโอตารุแต่ในความจริงแล้วมันไม่พอเลยครับต้องว่ากันเป็นสัปดาห์แล้วมั้งครับ
feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. I'm walking around making small talk with. ทันทีที่กลับมาถึงพวกเราก็รีบพากันเดินออกจากสถานีซัปโปโรยังพอมีเวลาอีกราวๆ2 ชั่วโมงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินฤดูหนาวแบบนี้ไม่ถึง5 โมงเย็นฟ้าก็มืดแล้วครับจากสถานีซัปโปโรตรงไปที่โอโดริพาร์คระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรก็ไม่ไกลครับที่ตลาดคริสต์มาสช่วงบ่าย3 โมงผู้คนที่สวนโอโดริก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่ช่วงกลางคืนคงมีผู้คนออกไปเที่ยวเยอะกว่านี้วันนี้สภาพอากาศเป็นใจท้องฟ้าเปิดโล่งพวกเราจึงได้เห็นวิวมุมสูงของเมืองซัปโปโรอย่างที่ตั้งใจไว้ช่วงหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ช่วงปี 1953 บริษัท NHK TV ประเทศญี่ปุ่นได้เริ่มทดลองการแพร่ภาพออกอากาศสัญญาณโทรทัศน์ซึ่งนับเป็นประเทศแรกๆของโลกที่ได้เริ่มทดลองและสิ่งปลูกสร้างที่จำเป็นในช่วงเวลานั้นคือหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ที่สูงเทียมฟ้านอกจากใช้สำหรับส่งสัญญาณอากาศแล้วยังถือเป็นสัญลักษณ์เชิงเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ในช่วงฟื้นตัวของประเทศหลังสิ้นยุคมหาสงครามการออกแบบและก่อสร้างนาโกย่าทีวีทาวเวอร์ในปี 1954 และซึเคนทาสุทาวเวอร์ในเมืองโอซาก้าปี 1956 สำเร็จลุล่วงอย่างงดงามนายอิโตะทาสุสถาปนิกใหญ่ชาวญี่ปุ่นได้รับมอบหมายให้ออกแบบหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศอีก3 แห่งคือเปปปุทาวเวอร์และซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ในปี 1957 รวมถึงโตเกียวทาวเวอร์ในปี 1958 ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์สำคัญประจำประเทศจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลากว่า60 ปีมาแล้วบรรดาหอคอยที่ได้ถูกออกแบบโดยนาอิโตะทาสุจะมีความคล้ายคลึงกันและถูกตั้งไว้ต่างเมืองต่างภูมิภาคเนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจมาจากหอไอเฟลในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองหลังจากที่ชมวิวบน Observation Deck ที่หอคอยซัปโปโรอย่างเพลิดเพลินเผลอแป๊บเดียวผ่านไป2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวลงไปเดินดูไฟประดับข้างล่างต่อดีกว่าพอลงมาถึงด้านล่างก็เห็นผู้คนทยอยมาเที่ยวซัปโปโรไวท์อิลลูมิเนชั่นบริเวณสวนสาธารณะโอโดริหนาตาขึ้นแต่พวกเราอยากไปเดินดูแสงไฟประดับในเมืองกันก่อนซัปโปโรเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกาะฮอกไกโดและเป็นอันดับที่5ของประเทศโดยชื่อซัปโปโรมาจากภาษาไอนุหมายถึงแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านที่ราบในช่วงเริ่มต้นยุคฟื้นฟูเมจิราวปี 1868 ซัปโปโรถูกก่อตั้งให้เป็นเมืองศูนย์กลางในการบริหารจัดการงานพัฒนาของเกาะฮอกไกโดแทนที่เมืองฮาโกดาเตะและระหว่างปีคริสต์ศักราช 1870 ถึง 71 รัฐบาลญี่ปุ่นได้ติดต่อขอให้รัฐบาลสหรัฐเป็นผู้ช่วยเหลือในการพัฒนาเมืองอาคารสำคัญและระบบทางเดินรถในซัปโปโรรวมถึงการพัฒนาระบบรถไฟและอุตสาหกรรมเหมืองถ่านหินในพื้นที่ฮอกไกโดซึ่งได้รับการออกแบบและจัดการระบบโดยคนอเมริกันเราจึงเห็นสถาปัตยกรรมเก่าๆแบบตะวันตกที่แสนคลาสสิกอยู่หลายแห่งในเมืองซัปโปโรโอตารุและเมืองอื่นๆบนเกาะฮอกไกโดพวกเราเดินไปบนถนนรอบๆสถานีซัปโปโรไปจนถึงสวนโอโดริพาร์คแสงไฟประดับระยิบระยับยังคงอยู่เป็นเพื่อนร่วมทาง
ท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายและอุณหภูมิที่ลดลงเรื่อยๆแต่บรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสและการเตรียมตัวส่งท้ายปียังคงดำเนินไปในวันนี้โอตารุและซัปโปโรทำหน้าที่เป็นตัวแทนของฮอกไกโดในการเปิดห้องสีขาวของหิมะที่มีเรื่องราวและสีสันที่สวยงามต้อนรับจนผู้มาเยือนอย่างพวกเราต้องเก็บความประทับใจนี้ใส่จนแน่นลิ้นชักแห่งความทรงจำสำหรับวิดีโอตอนนี้ขอ Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆผู้ติดตามทุกท่านครับและขอส่งความสุขคำอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้ากับพวกเราแอนเอก Cross Cutting ขอบคุณครับ